วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวตลาดปลาน้ำจืดที่ใหญ่มากๆแล้วก็มีปลาหลากหลายชนิดเป็นสดๆเลยนะที่สำคัญเปิดขายกลางวันและราคาไม่แพงด้วยค่ะขายทั้งปลีกและส่งนะอันนี้ปลานิลเล็ก15 บาทเอาไปทำแดดเดียวนะอันนี้35โอ้ไซส์ใหญ่โอ้ช่อนตัวใหญ่มากอย่างนี้เป็นปลาช่อนเลี้ยงไหมคะหรือว่าใครอยากจะมาซื้อปลาที่นี่ก็มาได้ราคาไม่แพงเลยเอามาขายก็ได้กำไรแน่นอนตอนนี้หลายๆจังหวัดกำลังประสบอุทกภัยอยู่นะคะขอส่งแรงใจไปขอให้ผ่านพ้นช่วงที่เลวร้ายไปได้อย่างเร็วที่สุดนะคะแล้วออกไปเที่ยวกับเราค่ะวันนี้เราพาไปเที่ยวตลาดที่ขายส่งขายปลีกปลาน้ำจืดที่ใหญ่มากๆและเดินทางง่ายมากๆค่ะไม่ถึง100 กิโลจากกรุงเทพก็ถึงแล้วที่นี่ค่ะตลาดปลาบางคล้าตั้งอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะติดถนนเลยเดินทางง่ายมากๆแถมขายตอนกลางวันด้วยตลาดปลาบางคล้ามีปลามาลงเป็นร้อยตันต่อวันใครอยากจะมาซื้อปลาไปกินหรือว่าจะไปขายนะให้มารอตั้งแต่ตอนเที่ยงนะคะตลาดเริ่มเปิดขายตอนเที่ยงครึ่งค่ะแล้วก็เตรียมรองเท้าบูทมาด้วยนะเพราะว่าพื้นมันค่อนข้างรื่นมากๆเลยค่ะแพนี้เริ่มคัดปลาดุกปลาช่อนตั้งแต่ก่อนเที่ยงเลยนะคะปลาดุกนี่โคตรใหญ่เลยอะใครเป็นเจ้าของบ่อปลาก็สามารถมาขายที่นี่ได้นี่มาเปิดรถป้าดูนะคะป้าเอาปลามาขายเป็นปลาจากบ่อป้าเลยโอ้ปลานิลตัวใหญ่ๆปนกันมาเนาะตลาดนี้ใครก็มาขายได้เหรอคะป้าต้องขายในแพต้องหาที่จอดอย่างนี้แล้วเราจะขายแพไหนเราก็ต้องขายแพไหนแล้วก็จอดแพนั้นไงอ๋อขายแพไหนไปจอดแพนั้นไปขายปลาช่อนกับป้านี่เป็นปลาคุณป้ามาจากบ่อคุณป้าตัวใหญ่อยู่นะคะป้าตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะคะปลามาหลายคันรถเลยค่ะมารอที่จะลงตอนนี้หัวจะแตกในวันเนี้ย ยังไม่ได้เปลี่ยนรองเท้ามายังไม่ทันได้ไปเปลี่ยนบูทที่รถเสียงออดก็ดังค่ะออดดังแล้วค่ะเป็นสัญญาณว่าซื้อขายได้แล้วจ้าปลาที่นำมาขายที่นี่มีทั้งแบบคละชนิดคละขนาดมาเลยนะคะลูกค้าสามารถเลือกลุยกันได้เลยจับใส่ตะกร้าแล้วก็ค่อยไปชั่งดูราคากันนะคะปลาที่เอามาขายเนี่ยเจ้าของแพปลาจะไปรับซื้อมาจากเจ้าของบ่อหรือเจ้าของบ่อปลามาขายเองรวมถึงอาจจะมีพ่อค้าคนกลางเอามาขายก็มีนะคะเป็นตลาดปลาน้ำจืดที่ใหญ่มากเลยของภาคกลางนะคะโอ้ปลาใหญ่มากนี่ปลาอะไรเหรอคะปลายี่สุกใหญ่มากเดินมาตามแต่ละแพนะคะก็จะมีปลามาลงเพียบเลยนะคะโอ้เยอะมากเยอะมากจริงๆปลาคัดแล้วก็จะอยู่ในหลัวอย่างนี้แป้นกินโตเท่าไหร่38บอกว่า50 บาทแต่ละแพเขาจะขานชนิดขนาดแล้วก็ชื่อผู้ซื้อแล้วก็น้ำหนักนะคะเป็นวิธีการขายปลาของเขาราคาก็จะขึ้นอยู่กับราคาที่รับมาแล้วก็จำนวนนะคะเพราะฉะนั้นแต่ละวันไม่เหมือนกันนะคะมาดูแพนี้แพนี้เป็นปลนวลจันทร์ครับอ๋อนี่ปลานวลจันทร์อันนี้สกปลาจีนโอ้ได้เลยครับอ๋อซื้อได้เลยใส่ตะกร้าได้เลยอย่างนวลจันทร์อย่างนี้โลเท่าไหร่เหรอคะราคาผมไม่รู้เจ้าของแพจะเป็นคนบอกราคาปลาอีกทีนึงนะคะนี่มันแพกลางน้ำหรือเปล่าน้ำท่วมแพนี้ก็ปลาลงเยอะเหมือนกันนะโอ้โหตอนนี้คนมาเลือกซื้อกันเต็มเลยเลือกซื้อปลากันสดๆแบบนี้ปลาเป็นๆมาใหม่ๆเลยนะคะปลานิลตัวใหญ่มากอย่างนี้พอจะทราบราคาไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ อ๋อเลือกไปก่อนแล้วค่อยไปถามราคาอีกทีเหรอคะ จ้าก็จะดูราคาอีกที ถูกใจแพรไหนก็เลือกซื้อปลาได้เลยนะคะ โอ้โห ราคาก็ขึ้นอยู่ขนาดจำนวน แล้วก็ราคาของวันนั้นๆ ว่ามีปลามากน้อยแค่ไหนนะคะสำหรับวันนี้แม่ค้าบอกว่าของน้อยค่ะ นี่ขนาดน้อยแล้วนะเนี่ยปลาอะไรนะคะ ปลาทับทิม อ๋อปลาทับทิมอ๋อปลาทับทิมที่นี่ก็มีนะคะ นี่ปลานิล นิน ใหญ่ ใหญ่ค่ะค่ะปลาสวายเพียบเลยนะคะ ทิมมีไฟสด อ๋ออันนี้ยี่โศกนะคะ ที่นี่มีปลาน้ำจืดเยอะมากๆเลย น่าจะใหญ่เป็นอันดับต้นๆของภาคกลางเลยนะคะจาระเม็ดแดงน้ำจืดนะคะ หายากมากๆเลยที่นี่เริ่มต้นโลละ35 บาทเท่านั้นเองไซส์ใหญ่ๆนะทุกคนจาระเม็ดน้ำจืดตัวใหญ่ขนาดนี้ ใหญ่มาก ไม่แน่ใจโลเท่าไหร่นะคะ นอกจากปลาสดแล้ว อันนี้คือปลาล้าเหรอคะ เป็นไข่ปลาครับ อ๋อไข่ปลาปลาอะไรเหรอคะ ปลายี่สกครับ ไข่ปลายี่สก ตัวคอ โอ้ เลยครับ ไข่ปลายี่สกก็มาซื้อที่นี่ได้นะคะ มาซื้อปลาไปขายเหรอคะ โบ๊ะค่ะ ซื้อไปกินเหรอโลเท่าไหร่เหรอคะฮะอันนี้15อันนี้35โอ้ขออนุญาตนะคะ อันนี้ปลานิลเล็ก15 บาท เอาไปทำแดดเดียวนะ อันนี้35โอ้ไซส์ใหญ่ใครอยากจะมาซื้อปลาที่นี่ก็มาได้ราคาไม่แพงเลย ราคาเอามาขายก็ได้กำไรแน่นอน ปลาเยอะสุดวันไหนเหรอคะ ใหญ่ทับทิมพลี อ๋อ วันนี้น้อยสุดแล้ว ของสูงใหญ่ทับทิม5 ถ้าคุณอยากได้ปลาถูกๆไปทำกิน หรือว่าเอาไปทำขาย รับรองว่าได้ปลาราคาถูกและสดแน่นอนค่ะ ปลาที่นี่ส่วนใหญ่ออกมาเป็นจากบ่อเลยนะคะ หรือถ้าใครมีปลาก็สามารถเอามาขายที่ตลาดนี้ได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้หรืออยากไปตลาดปลาดีๆ ไปเที่ยวที่สนุกๆกับเรา อย่าลืมกด subscribe ไว้นะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ถ้าใครรู้จักตลาดปลาดีๆ ทั้งปลาน้ำจืดปลาน้ำเค็ม แนะนำกันมาได้ในคอมเมนต์นะคะ วันนี้ไปก่อนละสวัสดีค่ะ